ลงที่น้องเนเน่หยิบขึ้นมาเล่นบนเวทีคืนนั้นแก่กว่าตัวน้องเอง15ปีแล้วก็เป็นเพลงที่นักร้องชายรุ่นใหญ่หลายคนยังเลี่ยงไม่กล้าแตะเวลาแสดงสดไม่ใช่เพราะเสียงสูงอย่างเดียวนะฮะแต่เพราะตัวคอร์ดของมันเนี่ยมันวางกับดักไว้ตั้งแต่ห้องแรกพอโชว์จบปุ๊บช่องรีแอคชั่นฝรั่งแห่กันมาแกะกันยกใหญ่มีอยู่ช่องหนึ่งที่ผมหยิบมาเล่าวันนี้เขาพูดประโยคที่แปลกที่สุดในบรรดาคำชมทั้งหมดเป็นประโยคที่ฟังแล้วเหมือนชมแต่จริงๆมันคือคำเตือนผมขอเก็บไว้เฉลยตอนท้ายนะครับเพราะกว่าจะเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรต้องรู้ก่อนว่าเพลง Black Hole Sun มันโหดยังไงเอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมลองนึกภาพเพลงทั่วไปที่เราร้องกันตามงานวัดมันจะมีบันไดเสียงของมันชุดหนึ่งเดินขึ้นเดินลงอยู่ในบ้านหลังเดิมฟังแล้วสบายหูแต่เพลงนี้ไม่ใช่ฮะนักวิเคราะห์ดนตรีฝั่งฝรั่งเขาแกะและพบว่าเพลงนี้ใช้โน้ตไป11ตัวจากทั้งหมด12ตัวที่มีอยู่ในระบบเสียงสากล11จาก12นะครับแปลว่าแทบไม่มีโน้ตไหนที่ไม่ถูกหยิบมาใช้เลยปกติเพลงที่ทำแบบนี้มันจะฟังขัดหูเพี้ยนไม่เพราะแต่ไอ้เพลงนี้กลับฟังลื่นเหมือนน้ำไหลมันก็เลยกลายเป็นเพลงที่ฟังง่ายแต่เล่นยากมากมันยากยังไงผมเทียบแบบบ้านๆให้ฟังคอร์ดของเพลงนี้มันไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นเพลงเศร้าหรือเพลงสว่างมันสลับไปมาระหว่าง2อารมณ์นี้ทั้งเพลงเหมือนเราเดินขึ้นบันไดบ้านที่ขั้นสูงไม่เท่ากันสักขั้นเผลอเมื่อไรคือสะดุดแล้วท่อนริฟตรงกลางเนี่ยเขาไม่ได้นับ4จังหวะต่อ1ห้องเหมือนเพลงทั่วไปแต่นับเป็น9จังหวะวนอยู่หลายรอบคือถ้าเราโยกหัวตามนิสัยเดิมของหูเราจะหลุดทันทีเหมือนเดินตามขบวนกลองยาวแล้วมีคนแอบเติม9เข้าไป1 9โดยไม่บอกแถมมือกลองต้นฉบับยังตั้งใจลากจังหวะให้ช้ากว่าบีทนิดๆอีกคือถ้าใครเล่นแบบตรงเป๊ะตามเครื่องนับเพลงจะไม่ได้กลิ่นนั้นเลยเอาละยังไม่จบแค่คอร์ดฮะตัวเสียงร้องยิ่งหนักกว่าเจ้าของเพลงคือสำนักข่าว AP เคยเขียนถึงเขาไว้ว่าเป็นเจ้าของช่วงเสียงเกือบ4ช่วงเสียงเป็นหนึ่งในเสียงนำยุค 90 ตัวเพลงบังคับให้คนร้องเริ่มจากเสียงต่ำทุ้มพร่าในท่อนแรกแล้วกระโดดขึ้นไปตะโกนเต็มเสียงในท่อนฮุกเว็บวิเคราะห์การร้องจัดเพลงนี้ไว้ในระดับยากและเตือนตรงๆว่าคนเสียงทุ้มอย่าเพิ่งไปลองมือกีตาร์ของวงเองยังเคยบอกว่าเพลงนี้คือเพลงประจำตัวของวงเป็นเพลงที่คนจำวงได้เพราะเพลงนี้แล้วมันก็ไปคว้าแกรมมี่สาขาฮาร์ดร็อกยอดเยี่ยมมาได้ในปีคริสตศักราช1995คุณผู้ชมเห็นภาพยังฮะของแบบนี้แหละที่เด็กอายุ16ยกขึ้นมาวางบนเวทีสดแล้วเล่นกีตาร์เองร้องเองพร้อมกันทีนี้ผู้รีวิวเขาถึงใช้คำว่าน้องเป็นคนยกเพลงขึ้นคือไม่ใช่แค่ร้องให้เหมือนต้นฉบับแต่เอาลายมือตัวเองใส่ลงไปแล้วเพลงมันดีขึ้นเขาบอกว่าน้องไม่ได้ขึ้นเวทีมาเพื่อแข่งขันแต่ขึ้นมาเพื่อทำโชว์แล้วรอบนี้ดีกว่ารอบ2รอบก่อนหน้าอีกซึ่งถ้าเทียบกับที่ผ่านมาน้องเลือกเพลงมาแบบไม่ซ้ำแนวเลยสักครั้งรอบออดิชั่นเป็นเพลงร็อกไอริชรอบเรียกกลับเป็นเพลงร็อกอังกฤษที่โน้ตนึ่งจีมารอบนี้เป็นร็อกอเมริกันยุค 90 ที่ต้องใช้ความนิ่งมากกว่าความเร็วแล้วก็ทำได้หมดแต่ที่ผมสนใจกว่าตัวโชว์คือคำถามที่คนดูฝั่งเราถามกันเยอะมากว่าเด็กภูเก็ตคนนึงไปเอาความนิ่งแบบนี้มาจากไหนคำตอบมันอยู่ที่ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างเวทีทุกรอบนั่นแหละพ่อนรงค์อำลอยครอบครัวนี้ไม่ใช่ครอบครัวนักดนตรีนะฮะแต่คนเป็นพ่อเนี่ยเคยฝันอยากขึ้นเวทีเองมาก่อนแล้วเป็นคนที่พาลูกไปรู้จักเพลงร็อกด้วยตัวเองคุณพ่อเคยเล่าไว้ว่าหลังจากลูกเริ่มจับกีตาร์โปร่งไปได้แค่3วันน้องก็จับคอร์ดเล่นเป็นเพลงได้แล้ว3วันนะครับคือข้อที่สอนลูกขี่จักรยานยังใช้เวลามากกว่านั้นเลยตรงนั้นแหละที่ทำให้เขาเชื่อว่านี่คือทางของลูกและเขาก็ทำในสิ่งที่พ่อแม่ไทยหลายบ้านคงลังเลคือพาลูกไปยืนเล่นเปิดหมวกที่ตลาดนัดนาคาแทบทุกอาทิตย์ตั้งแต่น้องอายุ9 ขวบลากยาวมา 8-9 ปีสื่อฝรั่งเขาบรรยายภาพไว้เห็นเลยว่าเปิดกล่องกีตาร์วางบนพื้นปูนต่อแอมป์ด้วยสายพ่วงที่ยืมเขามาแล้วเล่นแข่งกับเสียงกระทะผัดเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งไปเสียงนักท่องเที่ยวเดินคุยกันไปมาคือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับเวทีแบบนั้นมันไม่มีใครบังคับให้ใครหยุดฟังคนเดินผ่านได้ตลอดเพราะฉะนั้นความนิ่งที่เราเห็นตอนน้องยืนกุมขาไมค์แล้วหลับการร้องท่อนแรกแบบเบาๆในฮอลล์ที่พาซาดีนามันไม่ได้เพิ่งมีมันคือของที่ฝึกมาจากพื้นปูนหน้าแผงตลาดนัดแล้วอีกอย่างที่หลายคนยังไม่รู้ตอนส่งคลิปสมัครไปรายการเนี่ยครอบครัวนี้ทำกันเองทั้งหมดตั้งแต่เรียบเรียงดนตรีจนถึงตัดต่อคลิปไม่ได้จ้างทีมโปรดักชันมืออาชีพที่ไหนพ่อยังกั้นห้องซ้อมที่บ้านให้ลูกเองอีกพอกล้องรายการจับภาพชายใส่หมวกแก๊ปวิ่งขึ้นไปกอดลูกกลางเวทีตอนกระดาษทองยังลอยอยู่ฝรั่งอาจจะเห็นแค่พ่อคนหนึ่งดีใจแต่คนที่ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นจะรู้ว่านั่นคือคนที่ยืนเฝ้ากล่องกีตาร์อยู่ริมทางมา8 ปีพอเล่าถึงตรงนี้ผมอยากชวนคุณผู้ชมมาดูอีกมุมที่ผมว่าน่าสนใจมากคือทำไมฝรั่งถึงคลั่งน้องขนาดนี้ถึงขั้นที่ผู้รีวิวใช้คำว่ามันเป็นอาการฮิสทีเรียระดับโลกกุญแจมันอยู่ที่คำว่า2ร่างครับซึ่งกรรมการอย่างเมลบีพูดถึงมันเองบนเวทีว่าเจอน้องหลังเวทีก่อนรายการเป็นเด็กที่เงียบที่สุดถ่อมตัวที่สุดอ่อนหวานมากและพอออกมาบนเวทีกลับเป็นอีกไวบ์หนึ่งไปเลยทางจิตวิทยาเนี่ยมันคือเรื่องของความคาดหวังที่ถูกหักดิบ
สมองคนเราจะประเมินคนตรงหน้าไว้ล่วงหน้าเสมอ พอเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยกมือไหว้พูดเสียงเบาก้มหน้านิดๆสมองมันก็ตั้งเพดานไว้ระดับหนึ่งพอของจริงที่ออกมามันสูงกว่าเพดานนั้น 3-4 เท่าระยะห่างตรงนั้นแหละที่แปลงเป็นความรู้สึกช็อกแล้วความช็อกคือเชื้อเพลิงของการกดแชร์ถ้าให้เดานะครับนี่คือเหตุผลที่คลิปน้องวิ่งได้ไกลกว่าคลิปเด็กเก่งคนอื่นๆในรายการเดียวกันเพราะเด็กเก่งคนอื่นเดินออกมาแบบมั่นใจตั้งแต่แรกคนดูจึงเตรียมใจไว้แล้วแต่ของน้องเนี่ยมันเหมือนไปสั่งข้าวราดแกงร้านข้างทางแล้วได้รสมือระดับภัตตาคารมันไม่ได้อร่อยขึ้นหรอกครับแต่ความรู้สึกมันคูณ2เอาละกลับเข้าเรื่องและไอความรู้สึกคูณ2นี่แหละที่ทำให้คนทั้งประเทศกระโดดลงมาช่วยกันเองในคลิปรีแอคชั่นที่ว่าตอนท้ายเขาเปิดคลิปพิเศษที่แฟนคลับชาวไทยรวมตัวกันทำส่งไปให้ในคลิปมีคนเป็นร้อยยืนถือป้ายข้อความอวยพรส่งเสียงเชียร์ให้น้องทำตามฝันผู้รีวิวถึงกับบอกว่าประทับใจที่คนในประเทศหนึ่งรวมใจกันยืนข้างเด็กคนเดียวได้ขนาดนี้แต่คุณผู้ชมครับตรงนี้มีเรื่องเจ็บอยู่นิดหนึ่งเพราะกติกาการโหวตของรายการนี้หน้าต่างมันสั้นมากเปิดตอน2 ทุ่มเวลาอเมริกาฝั่งตะวันออกแล้วปิด7 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นตีเป็นเวลาบ้านเราคือปิดตอน6 โมงเย็นและคนที่กดได้ต้องอยู่ในสหรัฐและเปอร์โตริโกเท่านั้นอายุ 16 ขึ้นไปคนไทยที่นั่งดูอยู่ในเมืองไทยเนี่ยกดได้ไม่ได้เลยสักแต้มป้ายที่เราถือกันคลิปที่เราทำกันมันจึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคะแนนมันทำหน้าที่เป็นแรงกดดันทางสังคมต่อคนไทยอีกกลุ่มที่อยู่ในอเมริกาให้รู้สึกว่าถ้าฉันไม่กดฉันคือคนเดียวในบ้านที่ไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งของแบบนี้มันได้ผลจริงนะฮะคนเราขยับเพราะเห็นคนอื่นขยับมากกว่าขยับเพราะเข้าใจกติกาแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับพอถึงนาทีที่เมลบีลุกขึ้นทุบปุ่มทองส่งน้องเข้ารอบชิงชนะเลิศตรงๆคะแนนโหวตทั้งหมดที่กองเชียร์ไล่กดกันทั้งคืนก่อน7 โมงเช้ามันกลายเป็นของที่ไม่ต้องใช้แล้วทันทีเหมือนไปต่อคิวซื้อของตั้งแต่ตี 5พอถึงคิวเราเจ้าของร้านเดินออกมายกให้ฟรีเลยดีใจนะดีใจแต่ก็แอบงงๆอยู่เหมือนกันแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเหนื่อยเปล่านะเพราะรอบชิงวันที่ 22 กันยายนเนี่ยไม่มีปุ่มทองอีกแล้วไม่มีกรรมการช่วยเหลือคะแนนคนดูเลื่อนๆแปลว่าเครือข่ายที่ปลุกกันติดแล้วรอบนี้คือของที่เก็บไว้ใช้จริงในรอบสุดท้ายทีนี้กลับมาที่ประโยคที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นผู้รีวิวเขาบอกว่าถึงจุดนี้คู่แข่งคนเดียวที่จะเอาชนะน้องเนเน่ได้ก็คือตัวน้องเองเท่านั้นฟังผ่านๆเหมือนคำชมว่าเวื่อแต่ผมว่าเขาพูดถูกในทางเทคนิคเลยนะครับเพราะสิ่งที่น้องทำมา3 รอบคือการยกเพดานตัวเองขึ้นทุกครั้งรอบแรกคนอึ้งรอบ2คนอึ้งกว่ารอบนี้ถึงขั้นกรรมการที่บอกว่าไม่ใช่คนสายร็อกยังทนไม่ไหวต้องกดปุ่มทีนี้พอเข้ารอบชิงคนดูจะไม่ได้เอาน้องไปเทียบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นแล้วเขาจะเอาไปเทียบกับตัวน้องเองในคืนที่ผ่านมาและถ้าโชว์รอบชิงออกมาแค่ดีเท่าเดิมความรู้สึกของคนดูจะแปลว่าแผ่วทันทีทั้งที่ฝีมือไม่ได้ตกเลยสักนิดรวมความแล้วก็คือน้องกำลังจะขึ้นเวทีสุดท้ายในสภาพที่ไม่มีกรรมการช่วยไม่มีคะแนนสะสมและมีคู่แข่งที่ยากที่สุดเป็นเงาของตัวเองเมื่อเดือนก่อนผมเลยอยากทิ้งเงื่อนไขไว้ให้คุณผู้ชมลองวัดกันเองในคืนนั้นครับไม่ต้องดูว่าใครกรี๊ดดังกว่าใครให้ดูอย่างเดียวเลยว่าน้องกล้าเลือกเพลงที่เสี่ยงกว่าเดิมอีกไหมถ้ากล้าแปลว่าน้องยังเดินหน้าอยู่แต่ถ้าเลือกทางปลอดภัยเอาของที่รู้ว่าเวิร์กมาเล่นซ้ำคำตอบว่าใครชนะคืนนั้นมันก็จะเริ่มชัดตั้งแต่ก่อนเปิดคะแนนแล้วล่ะครับ